สวัสดีครับป้าลุงอยู่นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการนำเจ้าตัว X-Max คันโปรดของผมเนี่ยนะครับมาใช้งานนะครับในการทัวริงนะครับแบบไม่มีกล่องท้ายนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับก็โดยภาพรวมของเจ้าตัว X-Max คันนี้นะครับที่ผมไปปรับแต่งมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาหลายจุดที่ไม่ตอบโจทย์นะครับผมก็ทำการแก้ไขนะครับแล้วก็อาจจะมีใส่ของแต่งเพิ่มเติมไว้บ้างนะครับก็ตามใจที่ชอบนะครับเพราะส่วนตัวแล้วผมชอบคอนเซปต์ Iron Max นะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามันจะออกมาคล้ายๆกับรถ Iron Max นั่นเองนะครับก็เบาะที่ผมเปลี่ยนใหม่ก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับโดยภาพรวมของเจ้าตัว X-Max 300นะครับถามว่าในการเดินทางออกทริปต่างๆเนี่ยนะครับที่ผมใช้มานะครับถ้าคุณเป็นคนที่วิ่งอยู่ที่ประมาณตอนออกต่างจังหวัดเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ100นะครับถึง120โดยไม่เกินนะครับผมว่าเจ้าตัวคันนี้เหลือเลยนะครับเพราะอย่างผมเนี่ยมีคนซ้อนมาตลอดทางนะครับรวมถึงสัมภาระเต็มใต้เบาะก็วิ่งได้สบายมากนะครับไม่เหนื่อยต้องบอกว่าไม่เหนื่อยเพราะก่อนเนี่ยตอนขับพวกรถซีซีน้อยเนี่ยเราจะต้องเค้นแรงพอสมควรเพราะฉะนั้นที่จะให้วิ่งมันได้นะครับแต่ถ้าเรามาวิ่งคันนี้แล้วก็ถือว่าวิ่งในเมืองก็ดีวิ่งนอกเมืองก็ดีนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับในส่วนของเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับก็อย่างเลนส์ไมค์นะครับที่มาทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอลนะครับก็ทำได้ตอบโจทย์เลยนะมีรอบเท่าไหร่มีความเร็วเท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงรายละเอียดที่เราเห็นในส่วนของตัวดิจิตอลเนี่ยให้มาครบเลยนะครับหลักๆที่ผมใช้ประจำก็คือดูทิปนะครับดูอุณหภูมินะครับรวมไปถึงการดูเรื่องของการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับซึ่งเจ้าตัว X-Max ก็มีมาให้พร้อมนะครับและการควบคุมนะครับก็อยู่ที่ประกับด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่โซนตรงนี้นะครับเราเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาเท่านั้นเองนะครับถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายนะครับก็จะบอกพวกรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างวันนี้ผมก็วิ่งไป340โลนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทริปนี้ยังไม่จบทริปนะครับเพราะยังไม่กลับบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเลื่อนไปด้านขวานะครับก็จะมีเรื่องของรายละเอียดการบริโภคน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยโชว์อยู่ที่23องศานะครับแล้วก็มีเรื่องของการ traction on control เนี่ยที่เปิดไว้นะครับรวมไปถึงการประหยัดการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับที่ 32.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิววิ่งในเมืองเนี่ยผมวิ่งแบบชิวๆช้าๆไม่ได้วิ่งเร็วเยอะนะครับมันขึ้นมาถึง37นะครับแต่ตอนวิ่งอัดไปที่100กว่าเนี่ยนะครับแล้วแบบมีเร่งบ้างเร่งขึ้นเขาบ้างลงเขาบ้างนะครับก็กดไปเลยอยู่32นะครับแต่ถ้าเฉลี่ยโดยรวมแล้วนะครับ X-Max 300เนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ34นะครับโดยประมาณนะครับแบบใช้ปกติเลยนะไม่ไปวิ่งผัดโผนอะไรนะครับไม่เร็วมากแล้วก็อย่างเคสนี้ก็คือวิ่งขึ้นเขานะครับก็จะกินเยอะหน่อยเพราะเร่งนะมีคนซ้อนตลอดเวลานะครับแล้วผมก็หนัก100 กว่าโลด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะตอบโจทย์เลยนะในส่วนของช่องเก็บของนะครับที่มาให้ด้านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมใช้ประจำมากนะครับไม่ว่าด้านซ้ายนะครับจะมีที่ชาร์จมีอะไรเนี่ยนะครับก็ผมจะเก็บพวกของกระจุกกระจิกที่สำคัญอย่างเช่นเวลาผมไม่อยู่เวลาผมจอดรถผมอาจจะใส่ถุงมืออะไรเงี้ยไม่ช่องนี้เพราะช่องนี้มันจะมีระบบล็อกนะครับเวลาเราปิดเครื่องมันก็จะล็อกข้างขวาเนี่ย
ถือว่าเป็นช่องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับช่องนี้นะครับก็อย่างเช่นผมเก็บโกโปรเนี่ยผมเวลาขับรถอยู่ผมไม่เคยแบบผมว่าไว้ในนี้มั่งบางทีเอามือถือเก็บไว้ในนี้ก่อนแก้ขัดก็ได้นะแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดติดตั้งนะครับแต่เวลาปิดเนี่ยถ้ามันกดไปแล้วเนี่ยมันปิดไม่สนิทเนี่ยให้ดูที่ตรงนี้นะครับถ้าเราเห็นช่องสีแดงอยู่นะครับเห็นสีแดงอยู่นะครับก็แสดงว่ามันปิดไม่สนิทนะครับบางทีมันหลุดมันไหลมาของเทมาอาจจะตอนวิ่งก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพื่อให้ดีก็คือกดเข้าไปแล้วเนี่ยอย่าให้ช่องตรงแถบสีแดงเนี่ยมองไม่เห็นนะครับก็จะปลอดภัยส่วนการเติมน้ำมันนะครับก็เติมง่ายนะแล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วยบางทีเราของเก็บใต้เบาะมั่งเราเอาเต็นท์มาวางตรงนี้บ้างก็สมมติว่าไมค์คนเดียวทัวริงเนี่ยเต็นท์พาดเข้าไปเนี่ยเราจะเติมน้ำมันใต้เบาะทีน้ำแทบจะร้องไห้นะเพราะมันต้องรื้อแต่ถ้ามันรำย้ายไปอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เราตอบโจทย์ง่ายมากขึ้นถือว่าดีเลยนะชอบนะครับช่วงยืดของช่วงพักเท้านะครับก็มี2ตำแหน่งนะครับเวลาเมื่อยแล้วก็อาจจะยืดบ้างแล้วก็แล้วแต่อารมณ์นะครับในส่วนของวินชิลนะครับวินชิลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือวินชิลสูงเดิมๆของเจ้าตัว X-Max อยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมชอบมากเลยก็คือวินชิลเดิมของเขาเนี่ยกันลมได้ดีมากอย่างที่คลิปที่เราที่ผมเคยบอกว่ามุมกันลมได้ดีมากดีเกินผมว่ายังย้ำคำเดิมว่ามันดีมากนะครับดีจนแบบบางทีแบบมันบังลมนะครับเวลาลมพัดแรงๆเนี่ยที่ปะทะกับเวลาออกทริปเนี่ยมันแทบไม่มีปัญหาเลยดีมากนะครับผมยังอยากให้ยังอยากให้เขามีช่องตรงนี้อยู่เพื่อให้ลมมันเข้าตรงกลางบ้างเหมือนเดิมนะครับชอบนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นน็อตพลาสติกนะฮะ4 ตัวนะครับก็อาจจะมีหักบ้างนะครับแต่ก็อย่าไปเปลี่ยนเป็นน็อตเหล็กเลยนะครับก็อยากให้ใช้น็อตพลาสติกเนี่ยเพื่อความมันลดแรงสั่นสะเทือนด้วยแล้วก็เวลามันหักหรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังช่วยได้เยอะนะครับถ้าพอดีว่านี่ผมมาถ่ายที่เขาใหญ่นะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาเขาใหญ่นะครับผมก็เลยว่ารู้สึกว่าเส้นทางเนี่ยบางทีมันไฟทางมันไม่มีนะครับผมเคยเราไปวิ่งในที่มืดๆแหละต้องบอกเลยว่าตัวไฟ LED ของเจ้าตัว X-Max เนี่ยเหลือเลยนะครับเรียกว่าเหลือเลยเพราะว่าตัวไฟ LED นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นไฟฮาโลเจนนะครับแต่เบียบมามันเป็น LED ทั้งอันเลยนี่นะครับสว่างพอสมควรสว่างมากนะครับแทบจะไม่ต้องไปใส่ออปชันพวกไฟตัดหมอกเลยนะครับแต่ถ้ามีไว้นะเป็นไฟตัดหมอกก็ใช้ในกรณีฉุกเฉินก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับก็แล้วแต่คุณชอบแต่จริงๆแล้วเดิมๆเนี่ยมันก็โอเคเลยนะสำหรับการวิ่งใช้งานนะครับแต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วแล้วเราต้องการความสว่างมากอันนั้นไฟตัดไฟเสริมขึ้นมาเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะนะครับแต่ถ้าวิ่งประมาณที่มืดนะครับผมก็ไม่อยากให้วิ่งกันเร็วนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับบางทีมันเจอบางสิ่งที่มันวิ่งตัดหน้าขึ้นมาแล้วเราแก้ปัญหาไม่ทันนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นข้างทางเลยนะครับเราอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ตรงนี้ถ้าวิ่งชิวๆดีที่สุดนะครับในส่วนของล้อหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีระบบ ABS มาให้นะครับซึ่งเดิมๆเลยนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับผมว่า ABS เนี่ยเขาให้มานะดีมากแต่ผมจะแค่ว่าแต่เลยนะเพราะว่าที่ผมเคยใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่ผมยังไม่เปลี่ยนก้านเบรกนะครับผมรู้สึกว่ามันจับยากแล้วมันกดเนื่องจากว่าก้านเบรกเดิมมันห่างไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นมันจับไม่ถนัดเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการเบรกยากแล้วมันทำให้ลื่นเพราะเรากดไม่มีแรงกดนั่นเองผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเบรกที่มันดีขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเบรกขึ้นเพราะว่าอย่างตัวนี้ก็เขาจะปรับเอาชิดห่างได้ทำให้เราจับกระชับได้มากขึ้นนั่นเองนะ
ก็ถือว่าเรื่องเบรกเนี่ยเวลาถ้าเราแก้ไขตรงนี้แล้วเนี่ยก็ปัญหาเรื่องของการเบรกก็ดีขึ้นเยอะมากจับง่ายขึ้นก็เลยทำให้เราก็มั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของสายลุยนะครับแน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยมันมีฝนนะครับถนนมีฝุ่นแล้วมีขี้เลนนะครับล้อเนี่ยนะครับล้อหลังเนี่ยตะกุยกันแบบเละมากนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้ตัวบอดี้ตัวของใต้รถเนี่ยเป็นมังโคลนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เวลารถเดิมๆเนี่ยน้ำดีดออกมาแล้วเนี่ยเละยันข้างในเลยนะครับแต่เมื่อผมเวลาไปลองใส่ตัวออปชั่นเสริมของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นมังโคลนนะครับก็มีหลายแบรนด์นะเห็นบางแบรนด์เขาเห็นเพื่อนๆที่ในขับเนี่ยเขาใช้กันก็บอกว่าไม่ดีก็มีนะครับแต่ไม่รู้แต่ผมใช้อันเนี้ยแล้วมันโอเคนะครับแต่มันไม่โอเคตรงไหนแค่นั้นเองก็คือน้ำดีดเนี่ยมันดีดบางคนมันมียาวมาแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันดีดมาตรงนี้ด้วยเนี่ยมันขึ้นนี่นะครับขึ้นมาที่ใต้บางคนมันอาจจะไหลหยดมาแหมะเละแถวนี้ได้บ้างก็เรื่องปกตินะแต่มั่นใจได้เลยว่ามันไม่ถึงข้างในแน่ๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยนะครับเรื่องน้ำดิดเราก็แค่ทำความสะอาดตรงช่วงนี้แล้วก็ข้างใต้บนมันเดินในส่วนของท่อนะครับหลายท่านก็ใส่ท่อแต่งนะครับก็แล้วแต่การปรับจูนนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อความแรง performance นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าท่อเดิมมันสวยอยู่แล้วนะก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็ไปใส่เนี่ยการชนบังโคลนนะครับซึ่งของผมก็ไปใส่ของ GTR นะครับผมเพิ่งรู้ว่าน็อตของแบรนด์นี้มันเป็นสนิมมันเป็นเหล็กชุบนะครับช่างมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาน็อตสแตนเลสมาใส่ให้ได้นะครับก็ประมาณนี้ใส่เอาสวยงามนะครับไม่ได้ช่วยอะไรมากส่วนเรื่องของโชคอัพนะครับโชคอัพเนี่ยต้องบอกว่าโชคเดิมๆเนี่ยที่ผมไปใช้มาตอนช่วงแรกๆเลยนะครับถือว่าผมเปลี่ยนเป็นแรกๆเลยดีกว่าเพราะว่าผมวิ่งอยู่แล้วมันรู้สึกว่าโชคย้วยนะครับผมแล้วผมมีคนซ้อนด้วยก็เลยทำให้อาการย้วยมันเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับเรากระเด้งอะไรเงี้ยมันก็จะยวบนะพอสมควรนะครับก็หลังจากมาเปลี่ยนมาเป็นโชคนะครับที่มีซับแทงแบบนี้นะครับหรือจะไม่มีซับแทงก็ได้หรืออาจจะเป็นโชคที่เขาเซตมาดีๆนะครับก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ทำให้ตอนนี้ที่ผมใช้ก็ดีขึ้นเยอะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับตรงแข้งสายพานเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะแล้วก็กรองอากาศก็ใหญ่ด้วยนะครับก็ลองคิดดูภาพว่ารถ X-Max เนี่ยมันมีความอ้วนพอสมควรแล้วก็มีความสมส่วนของมันอยู่แล้วถ้าตรงนี้มันเล็กไปเนี่ยมันเหมือนกับคนตัวอ้วนแต่ขาลีบมันก็เลยอาจจะไม่ได้นะครับอ้วนก็ดีแล้วสวยดีนะครับแล้วก็เรื่องของคัสนะครับบางคนก็อาจจะไปแต่งคัสแห้งนะครับซึ่งทำให้จับง่ายขึ้นจับดีขึ้นนะครับก็แต่ผมเคยไปฟังเสียงว่ามันเสียงมันแก้งเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะก็แล้วแต่คนชอบนะอันนั้นแต่พอดีผมชอบรถเงียบๆก็เลยตัดพวกท่อตัดพวกการปรับจูนต่างๆออกไปหมดเลยนะครับในส่วนของอื่นๆนะครับที่ผมดูโดยรวมแล้วเนี่ยครับระบบที่เขาให้มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS ระบบ Traction Control นะครับที่มาเสริมในเรื่องของ performance ในการขับขี่เนี่ยช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ตัวบาลานซ์ของรถถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับมันก็เลยทำให้คนเอเชียอย่างเราเนี่ยสูงรู้สึกสูงเลยนะครับคืออย่างผมขับเนี่ยก็ขยิงนะครับผมสูง170ขยิงนะครับพูดได้เต็มปากเลยว่าขยิงนะครับถ้าสูงมากกว่านั้นประมาณสูง175อะไรเงี้ยเห็นเพื่อนที่เอามาให้ลองขี่ดูเนี่ย
เขาก็ลงไปครึ่งฝ่าเท้าเกือบเต็มนะครับถ้าส่ง178เนี่ยลงเต็มฝ่าเท้าเลยก็เรื่องของการขับขี่ถือว่าดีเลยนะโดยภาพรวมนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยเขาจะทิ้งไปที่ช่วงล่างซะส่วนใหญ่นะครับไปทำให้เวลาเราขับขี่เธอทรงตัวในการซอกแซกเนี่ยเบาปุ๊บมันก็ขับง่ายนะครับก็กลายเป็นรถที่น่าสนใจนะครับดุดันคมเข้มนะครับแล้วก็ขับง่ายนะครับขับสนุกก็อันนี้แล้วแต่ละท่านชอบนะครับผมก็เลยต้องบอกว่า X-Max เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากหาสกูตเตอร์ระดับกลางนะครับอย่างบิ๊กสกูตเตอร์ตัว X-Max 300เนี่ยหรือจะเป็น Forza เนี่ยนะครับก็มาลองขับขี่ดูได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยดู OR ลังการมีไฟด้วยนะครับตรงนี้ผมก็เก็บของด้วยฉุยแฉะไปนะมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วรายละเอียดก็การเติมลมนะครับเขาก็บอกไว้อยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ไปเจอเลยได้เพราะว่าส่วนมากหน้าหลังจะ1ท่าน2ท่านเนี่ยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้มันก็จะมีรูระบายน้ำได้นะครับกรณีน้ำเข้าเลยล้างรถน้ำเข้านะครับแต่ปกติน้ำไม่เข้าหรอกแต่เนื่องจากผมใส่เบาแต่งนะครับมันมีรูน็อตตรงนี้ที่มันเจาะลงมาจากด้านบนนะครับอาจจะซึมเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยมันซึมลงมาจริงๆซึมลงมันก็อยู่ที่เนี้ยผมก็เลยเปิดรูนี้ไว้ให้น้ำมันซึมลงมาซึมลงในเนี้ยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับการรีวิวเฉพาะกิจนะครับ X-Max ในการขับขี่ทัวริงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับก็อีกนิดนึงนะครับพอดีเนื่องจากว่ามีหลายท่านเนี่ยถามผมเหลือเกินว่ากระจกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับกระจกที่ผมใช้นะครับเป็นของTanex นะครับนับเป็นแบรนด์นโปเลียนนะครับชาร์กมิลเลอร์โฟนะครับก็สำหรับเขาเอาไว้ใส่พวกรถบิ๊กไบค์ทั่วไปนะครับแต่ผมเอามาใส่แค่นี้ก็ตอนใส่เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันให้มามันเตี้ยนะครับมันก็เลยผมต้องซื้อบูทมาเพิ่มตัวหนึ่งให้มันสูงขึ้นนะครับก็จะได้อย่างนี้นะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับแบรนด์นี้ผมชอบเรื่อง performance ของกระจกไม่หลอกตานะครับแล้วก็ไม่งองแงด้วยนะครับหน้าเวลาได้แสงสีนะครับก็จะเห็นว่ามันสวยนะครับอย่างฟ้าเนี่ยข้างบนเป็นฟ้างั้นนะครับอันนี้จะเป็นฟ้าอย่างนี้ความเป็นธรรมชาตินะครับของหรือความคมของต้นไม้อะไรเนี่ยผมว่ามันมองมันโอเคนะไม่แสบตานะถ้ามองมันโอเวอร์นะครับแดดแสงมันโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับผมก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันโอเคกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไปซื้อจริงๆผมซื้อร้านในงานนะครับเป็นร้านTanexเลยเขามาเปิดนะครับร้านญี่ปุ่นเลยเขามาเปิดนะครับแต่ถ้าใครหาซื้อได้ก็ไปหาซื้อตามพวกเว็บสั่งซื้อจากเมืองนอกมาดูนะก็มีขายเยอะนะครับที่ผมชอบพิเศษตรงรุ่นนี้ก็คือมันมีเลเซอร์นี่แหละนะครับกระจกเป็นสีม่วงซึ่งเป็นกระจกที่ผลิตในญี่ปุ่นแท้ๆเลย 100% ทั้งตัวนะครับแต่ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยของTanexเขาก็มีนะครับอันนั้นจะเป็นกระจกที่เป็นเกรดของเยอรมันก็จะดีเหมือนกันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบสีฟ้าก็ซื้อรุ่นที่มันเป็นสีฟ้าเขาก็มีขายนะแต่ถ้าเป็นชอบสีม่วงเขาก็มีรุ่นสีม่วงด้วยนะครับก็จะประมาณฟีลลิ่งประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยชอบสีม่วงก็เป็นคนที่มันใช้แล้วมันรู้สึกว่าสีมันสวยดีนะครับผมก็เลยใช้
ที่ชอบพิเศษก็คือเพราะผมเคยใช้กระจกสีม่วงนะครับผมเคยใช้กระจกสีฟ้านะครับผมก็เลยรู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยเวลาอยู่กลางคืนเนี่ยมันดูมึนๆนิดนึงนะครับของกระจกเนี่ยนะครับแต่พอกระจกสีม่วงปุ๊บเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่ามันคงเหมือนกันฟีลลิ่งเดียวกันแต่กลายเป็นว่ามันสว่างที่มืดพอสมควรมากและสีเวลามันอยู่กลางคืนเนี่ยมันไม่เป็นสีม่วงนะมันจะเป็นสีดำสีชาอ่อนๆนะครับแล้วก็ตัดเห็นแสงเวลาไฟส่องพวกเจอไฟพวกโกลเด้นไอก็ช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นกระจกสำหรับสายทัวริงคันหนึ่งที่ดีมากเลยขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมก็ขอตัวแค่นี้กันนะครับสำหรับการรีวิวในฉบับว่า X Max เนี่ยเอาไปทัวริงแล้วเป็นไงนะครับเดิมๆแค่นี้ก็ถ้าคุณชอบในสไตล์ไหนนะครับก็อย่าลังเลในการตกแต่งนะครับก็แต่งในสไตล์ของคุณนะครับเป็นเอกลักษณ์ของคุณดีนะครับของผมชอบสไตล์ Iron Max นะครับมันดูเรียบๆไม่มีอะไรนะครับดูสวยดีชอบนะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอะไรที่มันดูสีสันจุดฉาดครับผมก็เลยชอบแนวนี้นะครับแล้วก็ชอบรถสีดำด้วยมันก็เลยมาเป็นแนวนี้เลยแต่งไปเรื่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แต่งอยากกระดุนซะนี่ใส่นะครับก็คือใส่แบบต้องชอบจริงๆกันถึงจะใส่นะครับแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับมาลงยุขวัญใจไว้ทองสวัสดีครับ Eyes in the sky gazing far into the night I raise my hand to the fire but it's no use cause you can't stop it from shining through it's true baby let the light shine through if you believe it's true won't you let the light